Fujifilm X-E3 นี่คือกล้องที่โคตรโหดมันถ่ายได้ต่อเนื่อง14ภาพต่อวินาทีและโฟกัสได้เร็วกว่า X-T2 แถมยังถ่ายวิดีโอ 4K และให้ภาพที่มี Dynamic Range กว้างที่สุดในตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเอามันไปถ่ายวิวหรือถ่ายแนวสตรีทมันตอบสนองได้ดีทุกด้านนี่เป็นกล้องที่เราต้องมีอยู่ในกระเป๋าเป็นกล้องที่คุณใช้และคุณจะรักมันกล้องชิวๆก็ต้องเอามาถ่ายภาพในที่ที่มันชิวๆนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดลำไซคลอง6 วาสายล่างนะครับเป็นตลาดเก่าซึ่งแบบบรรยากาศดีมากนะครับก็เอา X-E3 มาถ่ายรูปแบบทั่วๆไปถ่ายม้าถ่ายแมวถ่ายนางแบบถ่ายร้านกาแฟอะไรเงี้ยมันเป็นกล้องที่ออกแบบมาให้ถ่ายแบบแนวสตรีทแนวท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผมก็ติดกับเลนส์35 1.4 56 1.2 แล้วก็23 1.4 นะครับพบเลนส์มา3ตัวซึ่งปกติจะเห็นผมแบบแบกเป้เดินป่าพร้อมขาตั้งกล้องนะวันนี้ไม่มีอะไรเลยมีแบบกระเป๋าคาดเอวเลนส์3ตัวแบตเตอรี่อยู่ข้างในแล้วก็กล้องที่เวิร์กมากสำหรับการเดินท่องเที่ยวก็คือตัว X-E3 นะครับซีนแรกที่ถ่ายเนี่ยก็จะเป็นซีนที่น้องพลอยนะครับนางแบบรับเชิญของเราก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะครับอยู่ที่ท่าน้ำก็จะถ่ายรูปโดยใช้ตัว35-1.4แบบให้เห็นตัวที่นั่งเป็นฉากหน้าข้างหลังแบบละลายเปิด 1.4 วัดแสงที่หน้านะครับฉากหลังจะขาวจะเวอร์จะดำอะไรก็ไม่สนใจนะฮะเพราะวันนี้เราชิลๆนะครับเราไม่ได้มาสายโปรสาย HDR นะครับก็ได้ภาพใสๆสไตล์ฟูจินะฮะมันเป็นกล้องที่ออกแบบมาให้เป็นกล้องฟูจิอย่างแท้จริงนะครับเป็นฟูจิแบบเริ่มต้นที่ทุกคนสามารถใช้ได้ภาพแบบง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เรามาดูรูปชุดนี้กันนะครับเป็นรูปที่ผมไม่ได้ถ่ายแบบนี้มานานแล้วนะฮะก็พอจับ X-E3 มันก็รู้สึกว่าฟีลลิ่งอยากถ่ายภาพแบบนี้มันเกิดขึ้นมานะฮะมาดูรูปกันนี้ก็จะเป็นซีนถ่ายน้องพลอยนะครับแล้วก็ให้เห็นฉากหลังเป็นรูปด้านหลังของที่ร้านนะครับซึ่งตัวแสงเนี่ยมันจะเข้าจากด้านหน้ามาที่หน้าน้องพลอยนะครับซึ่งแล้วก็แบ็คกราวด์ก็จะเป็นมืดเข้มซีนแบบนี้ถ้าเราใช้กล้องที่เป็นDSLR อย่างเงี้ยก็ต้องมีความรู้เรื่องวัดแสงอยู่มากพอสมควรนะครับแต่ประเภทต้องวัดแสงสปอตที่หน้าคุมโดนคุมเดฟอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากว่าตัว X-E3 เนี่ยมันเป็นกล้องที่เป็น EVF นะครับแล้วก็ผมก็ปรับตัวช่องมองภาพให้มันแสดงสีกับแสดงแสงของภาพที่จะได้นะครับเพราะฉะนั้นการวัดแสงเนี่ยมันง่ายมากเลยก็คือมาที่เล็งนะครับที่ช่องมองภาพเนี่ยแล้วก็ปรับนี่ผมเปิด 1.4 นะครับแล้วก็ปรับแสงให้พอดีเท่านั้นเองก็คุมแสงอย่างเงี้ยง่ายๆนะครับก็ถ่ายได้แล้วเรียบร้อยนะครับน้องพลอยมองกล้องนิดนึงเล่นกับกล้องนิดนึงเหมือนโอเค1 2 3เอาหยิบชาครับเดี๋ยวชวนกินชาหน่อยชวนกินชาโอเค1 2นะครับก็ใช้เลนส์เนี่ย35 1.4 นะครับหรือ23มุมก็สวย50มุมก็สวยเหมือนกันนะครับได้ทุกเลนเลยเดี๋ยวจะถ่ายทุกเลนให้ครบเลยนะครับเพราะว่ามุมมันจะได้ฉากหลังที่ต่างกันนะครับแต่ว่าความคอนโทรลง่ายๆของตัว X-E3 เนี่ยมันช่วยให้เราถ่ายภาพได้สนุกสบายนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะกล้องเล็กมันเคลื่อนไปไหนก็ได้วันนี้ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องเลย ISO เนี่ยถ่ายแสงน้อยๆ ISO ไปที่ 3,200 ได้เลยสามารถขึ้นแบบ 3,200 น้อยไม่มีปัญหาอะไรสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เวลาถ่ายมุมต่ำนะครับก็มองจอด้านหลังนิดนึงได้นะครับยังไม่ถึงกับสร้างปัญหานะฮะตัวนี้1 2 3มากับ X-E3 เนาะมันก็ต้องแบบชิลๆสบายๆนะฮะอย่างปกติไปไหนก็ของเพียบอันนี้ก็แค่นี้เองนะฮะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเลนส์23ใส่นิดนึงนะครับอันนี้ใช้ตัว35 1.4เดี๋ยวใช้23 1.4X-E3 เนี่ยมันมีความเร็วในการโฟกัสค่อนข้างสูงนะครับจริงๆแล้วตอนนี้ถ้านับวินาทีนี้นะครับ X-E3 เนี่ยเป็นกล้องที่โฟกัสเร็วที่สุดในบรรดา X Series ทั้งหมดนะครับแล้วก็สิ่งที่เร็วขึ้นก็คือเรื่องของอัลกอริทึมนะครับแล้วก็โหมดโฟกัสที่การทำงานได้รวดเร็วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว X-E3 ไม่ว่าจะไปใช้กับเลนส์ตัวไหนก็จะโฟกัสเร็วขึ้นหมดนะครับอย่างใช้กับตัว35 1.4ที่เรารู้สึกว่ามันช้ามันอืดเนี่ย
เมื่อใช้กับ XE3 มันก็จะเร็วมากนะครับเร็วแบบปิดแบบเขาเรียกอะไรผิดเป็นคนละคนนะครับจะเร็วขึ้นมากอย่างตัว 23-14 นี่ก็เหมือนกันนะครับก็จะโฟกัสเร็วขึ้นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะถ่ายแบบยกเล็งปุ๊บถ่ายปึ๊ดนะฮะเป็น snap ได้เลยนะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายที่เขาเจ้าของร้านนะฮะกำลังชงกาแฟนะครับเป็นกาแฟโบราณเดี๋ยวจะไป snap ด้วย 23 กันอันนี้ก็ถ่ายที่เจ้าของร้านนะครับก็กำลังทำกาแฟนี้ผมใช้ 23-1.4 ถ่ายแล้วก็ถ่ายเป็นแบบ snap นะครับแล้วก็ใช้การเลือกจุดโฟกัสเนี่ยไปยังที่หน้านะครับเป็นสปอตล็อกออนเป็นสปอตเล็กๆนะครับแล้วก็ล็อกไว้ที่หน้าแล้วก็เราก็ถ่ายก็รอจังหวะอย่างเดียวนะครับนี้ถ้าเวลามีการเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยเราก็ย้ายจุดโฟกัสนะฮะสามารถย้ายโดยการจะใช้ตัวชิปเตอร์ก็ได้หรือว่าจะใช้ทัชสกรีนก็ได้เวลาเล็งนะฮะเราก็ทัชสกรีนไปนะครับแล้วก็เลื่อนไปที่หน้าแล้วก็ถ่าย snap ได้เลยเพราะฉะนั้นการคอนโทรลโฟกัสเนี่ยจะง่ายนะครับแล้วก็ได้ภาพแบบเป็นจังหวะที่ค่อนข้างสวยแบบไม่มีเสียจังหวะเลยนะครับระบบโฟกัสของ XE3 เนี่ยถือว่าสมบูรณ์แบบมากนะครับไม่ว่าเราจะสั่งทางทัชสกรีนหรือทางชิปเตอร์นะครับมีเลือกทั้งสปอร์ตทั้ง wide area ทั้งเป็น all อะไรเงี้ยนะครับคือครบเครื่องหมดเลยนะฮะผมค่อนข้างแฮปปี้มากเวลาถ่ายแล้วก็มันทำให้เราถ่ายแบบสตรีทหรือถ่ายแนวด็อกิเมนต์ถ่ายที่เผลออะไรเงี้ยได้สะดวกสบายนะครับอันนี้ก็ดูรูปกันว่าเอารูปออกมาได้ยังไงนะทีนี้ก็ลองFace Detection นะครับมาถ่ายที่ตรงบ้านที่เป็นบ้านล้างมีเสาตกน้ำมันข้างหลังด้วยระทึกมากนะครับแล้วก็ลองระบบ Face Detection ของ XE3 นะครับเพราะว่าตัว XE3 เนี่ยมันปรับอัลกอริทึมของระบบโฟกัสทำให้ตัวโฟกัสเนี่ยเร็วขึ้นไม่ว่าจะโฟกัสตามปกตินะครับหรือว่าโฟกัส Continue หรือ AFS อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเร็วขึ้นทั้งหมดคราวนี้สิ่งที่ตามมาก็คือระบบ Face Detection เนี่ยทำงานเร็วขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มีความแม่นยำมากขึ้นอันนี้ผมก็ลองเปิดระบบ Face Detection แล้วก็เปิด Eye Detection Auto นะครับก็ลองแบบหันซ้ายหันขวานะครับแผนกล้องไปมาเนี่ยจะเห็นว่าระบบ Face Detection เนี่ยมันตามติดที่หน้าตลอดแล้วก็โฟกัสเนี่ยเข้าที่ตาตลอดเวลาเลยอันนี้เป็นความแฮปปี้ของผู้ใช้ XE3 ที่จะได้แล้วก็เฟิร์มแวร์ตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะไปอยู่ในกล้องตัวอื่นของ Fuji ด้วยนะครับเรามาดูภาพที่การทำงานของ Face Detection กันว่ามันเร็วขนาดไหนมาดูการทำงานในสภาพแสงน้อยๆกันบ้างนะครับจะเห็นว่าตอนนี้เราตั้งอยู่ที่ ISO 1000 นะครับ f1.4 shutter 60 ก็ระบบโฟกัสยังทำงานได้เร็วแล้วก็แม่นยำนะครับลองเปิดโหมดอื่นๆดูบ้างเป็น wide tracking นะครับลองดูจะจับโฟกัสที่หน้าแล้วก็ที่วัดตัวแบบได้ค่อนข้างแม่นยำนะครับว่าเราจะพลิกกล้องไปทางไหนนะครับเปลี่ยนตำแหน่งไปมาก็ยังโฟกัสไปที่ตัวแบบลองเปิดโหมด Face Detection นะครับเป็น Face On Eye On นะครับกล้องก็จะ detect ตัวใบหน้าของแบบนะฮะซึ่งอันนี้ปรับปรุงให้ทำงานได้ดีขึ้นแม้ในสภาพแสงน้อยนะครับอย่างที่บอกว่าตัวอัลกอริทึมของ XE3 นะครับในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นในเรื่องของทั้ง refresh rate นะครับแล้วก็ความฉับไวในสภาพแสงน้อยต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นทั้งหมดนะครับเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ลองดูนะครับนี่ถ่ายแบบ Face Detection ทำงานแบบปัจจุบันทันด่วนก็จับได้ไวนะครับแล้วก็กลับมาที่แบบอีกทีนึงนี้ก็จะเห็นน้องพลอยนะครับก็จับไปที่หน้าได้ตลอดลองขยายดูที่ 100% นะครับภาพอาจจะมีไหวนิดนึงเพราะคนเคลื่อนที่แล้วความเรจิสเตอร์ไม่สูงมากนะครับแต่ว่าก็ยังโฟกัสได้ลงพอดีเป๊ะลองเอามาถ่ายภาพ Portrait ด้วยเลนส์ตัวอื่นๆนะครับผมไปที่พัทยาก็ถ่ายน้องแนทนะครับทดสอบกับเลนส์หลายๆรุ่นเพราะว่า XE3 เนี่ยจ
จะโฟกัสได้ไวขึ้นกับเลนส์ทุกๆตัวนะครับใช้ลอง 90 f2 ซึ่งโฟกัสไวอยู่แล้วก็ไวขึ้นเยอะมาก 56-1.2 ที่โฟกัสปกติไม่ได้ไวมากก็จะไวขึ้นเยอะด้วยนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยมันเวิร์กมากเนื่องจากว่ากล้องมันเป็น EVF นะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นไวบาลานซ์เห็นแสงที่เราจะได้จริงๆตั้งแต่หลังช่องมองภาพเลยนะครับเราก็จะปรับแต่งได้ก่อนที่เราจะถ่ายรูปรวมทั้งมุมการรับภาพต่างๆเนี่ย depth of field เนี่ยเราจะวางได้แม่นขึ้นเพราะว่าเราเห็นภาพที่จะได้จริงๆในช่องมองภาพนี่ขึ้นไปถ่ายจากมุมบนของบ้านนะครับถ่ายลงมาที่สระน้ำกับเลนส์ 56-1.2 นะครับไปถ่ายในสภาพแสงด้วยตาเปล่าเนี่ยกับมองผ่าน OVF กับมองผ่าน EVF เนี่ยมันจะคนละเรื่องกันเลยนะครับ EVF จะให้ภาพที่แม่นยำที่สุดดีที่สุดเพราะมันคือภาพที่เราจะได้จากกล้องจริงๆนะภาพจากเซ็นเซอร์จะถ่ายย้อนแสงถ่ายยังไงก็ไม่ต้องห่วงนะครับ EVF ช่วยได้เยอะมากนะครับทำให้เราถ่ายรูปได้สนุกแล้วก็ได้ภาพที่แม่นยำนะครับไม่ต้องคอยมาปรับแก้เยอะแยะมากมายมีไปถ่ายภาพน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับอันนี้เป็นวิดีโอฟุตเทจจากกล้อง XE3 ถ่ายวิดีโอ 4K นี่สบายเลยนะครับ Dynamic Range ของ XE3 เนี่ยค่อนข้างกว้างกว่ากล้องรุ่นก่อนหน้านะครับทำให้ถ่ายภาพเวลาที่มีแสงแตกต่างกันมากเนี่ยสวยช่วงนี้พอดีน้ำตกน้ำยังไม่เยอะนะครับแล้วก็ได้โชคดีได้ลำแสงเป็นลำสาดลงมานะครับผมก็ใช้ XE3 ถ่ายผมลองทดสอบ Dynamic Range ของ XE3 เนี่ยได้เยอะมากนะครับลองไปถ่ายภาพ Cityscape กลางคืนนะครับใช้เลนส์10-24 กับ 100-400 อันนี้ใช้ 100-400 ดึงเลยนะครับก็เก็บแสงสีเก็บความสว่าง Dynamic Range ได้ดีถ่าย Cityscape เนี่ยสบายมากคือมันเป็นกล้องที่เราจะถ่ายชิลๆถ่ายสตรีทก็ได้ถ่ายวิวก็ได้ถ่าย Cityscape ถ่าย Landscape อะไรเงี้ยเพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันคือเซนเซอร์เนี่ยมันรองรับอยู่แล้วระบบการทำงานกล้องก็รองรับอยู่แล้วเปลี่ยนแค่รูปทรงเท่านั้นเองนะครับที่มันมีรูปทรงต่างไปจากตัวอื่นเอาไปลองถ่าย Seascape นะครับโดนไอทะเลหนักมากนะครับน้ำซัดน่าดูก็ใช้งานความคล่องตัวเลยไม่แพ้ X-T2 หรือ X Pro 2 แน่นอนนะครับในการใช้งานซีเรียสแบบนี้ภาพ Seascape ถ่ายด้วย E3 เนี่ยไม่ยากเลยนะครับผมใช้ชัตเตอร์สปีดประมาณ1/4 ถึง 1 วินาทีใช้ฟิลเตอร์ ND ช่วยนะครับแล้วก็เลนส์10-24มาดูการทดสอบ noise ที่ ISO ต่างๆบ้างนะครับที่ ISO 100 เป็นค่า L นะครับอันนี้เนียนกริบแน่นอนส่วน ISO 200 ให้ภาพที่ดีมากนะครับ noise แทบจะไม่ปรากฏเลยก็ไล่จนถึง ISO ประมาณ800นี่ noise เนียนกริบนะครับ 1,600 เริ่มมี noise ขึ้นมาบางๆนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ที่ 3,200 นะครับเริ่มเห็นเยอะขึ้น 6,400 ก็เยอะขึ้นอีกหน่อยนึงแต่ใช้งานนี้สบายๆระดับ ISO 6,400 ของ XE3 เนี่ยสามารถเอาภาพไปขยายประเภท10 กว่านิ้วเนี่ยยังชิลๆสบายๆอยู่เลยนะครับจะเห็น noise เริ่มรบกวนจริงต้องภาพใหญ่แบบระดับ20 นิ้วขึ้นไปครับถึงจะเริ่มเห็น noise ก็ขึ้นกับอัตราขยายที่เราใช้งานด้วยพอ 25,600 เป็นค่า ISO สูงสุดแล้วอันนี้ก็เริ่มแตกพอสมควรนะครับยังไงเซ็นเซอร์ของ XE3 เนี่ยนะครับเป็น APS-C ก็จริงแต่ว่าจะมีชั้นไวแสงพิเศษซึ่งเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ Fuji ใส่เข้าไปก็จะทำให้ noise ของ Fuji เนี่ยที่ ISO เดียวกันเนี่ยต่ำกว่าของยี่ห้ออื่นๆที่เซ็นเซอร์ไซส์เดียวกันอยู่อย่างเห็นได้นะครับเพราะว่ามีชั้นของออร์แกนิกเข้ามาช่วยเสริมความไวแสงของเซ็นเซอร์ขึ้นไปและที่น่าสนใจมากนะครับก็คือเรื่องของ Dynamic Range ผมทำการทดสอบหาค่า Dynamic Range ของ XE3 นะครับโดยการถ่ายภาพ Color Chart เนี่ยวัดแสงที่เกรการ์ดนะครับส่วนสว่างที่สุดก็จะ Over ไป2 stop แล้วก็ส่วนมืดที่สุดบนชาร์ตนะครับก็จะ Under ไป2 stop แล้วก็ถ่ายไล่ไปตั้งแต่ Normal จนถึง Under 6 stop นะครับแล้วก็ Over 4 stop ลองดูที่ Under 4 stop นะครับ
อันนี้จะเห็นว่าเราสามารถดึงกลับมาได้แบบเป็นปกติเลยสีไม่เพี้ยนนะครับมี noise เกิดขึ้นแต่ว่าอันนี้สามารถลดได้สบายๆนะครับที่ under 5 stop เนี่ยกล้องถ้า dynamic range ไม่ดีจริงอันนี้จะเริ่มดึงไม่ขึ้นแล้วนะครับแล้วก็สีส่วนมืดเนี่ยจะเพี้ยนมากของ XE3 เนี่ยจะเห็นว่าสามารถดึงกลับมาได้ปกติเลยมี color noise ขึ้นมานิดหนึ่งซึ่งสามารถจัดการได้ด้วย noise reduction อันนี้ผมดึงมาโดยที่ไม่ปรับ noise reduction เลยนะครับเพราะนั้น noise จะเกิดขึ้นแน่นอนส่วน under 6 stop นะครับดึงกลับขึ้นมาเนี่ยจะเห็น noise สีแดงที่ส่วนดำนิดหนึ่งนะครับซึ่งสามารถแก้กลับมาตามปกติได้เหมือนกันแต่อันนี้ไม่ได้แก้นะครับแค่ดึงความสว่างขึ้นอย่างเดียวแล้วก็การไล่โทนยังดีอยู่นะครับส่วนสีก็ยังกลับมาแทบจะปกติเลยอันนี้เป็น Dynamic Range ที่กว้างมากนะครับตอนนี้ XE3 มี Dynamic Range ที่ดีกว่า XT2 X-Pro2 อยู่นิดๆนะครับที่ช่วง Over นะครับ XE3 ก็สามารถที่จะดึงภาพระดับ Over 3 Stop เนี่ยให้กลับมาเป็นปกติได้นะครับจะมี Over 4 Stop ซึ่งหลุดไปนิดหน่อยซึ่งถ้าเราคิดค่า Dynamic Range จริงๆก็จะได้ลบ7 stop ถึง over 5 stop นะครับเป็นค่าที่กว้างมากสำหรับกล้อง Digital APS-C size ในปัจจุบันนะฮะแล้ว Full Frame ก็ต้องเป็นรุ่นใหม่ๆดีจริงๆถึงจะได้ Dynamic Range ขนาดนี้ผมใช้ Fuji X Series อยู่ครบทุกตัวนะครับความเห็นผมที่มีต่อ X3 ก็คือมันเป็นกล้องที่แทบจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับโฟกัสไวใช้งานคล่องตัวมีทัชสกรีนมีทัชแพด noise ต่ำ Dynamic Range กว้างช่องมองภาพใสเคลียร์ชัดขนาดเล็กเบาให้ความคมชัดที่ดีรายละเอียดสูงจะขาดแค่แต่จอพับได้สิ่งอื่นๆเนี่ยมันยอดเยี่ยมสำหรับคนที่เริ่มจริงจังกับการถ่ายรูปถ้าคุณกระโดดมาจากมือถือคุณใช้กล้องรุ่นเก่าอยู่หรือคุณใช้พวกเซ็นเซอร์เล็กอย่าง Micro Four Thirds คุณเปลี่ยนมาเป็น XE3 แบบไม่ต้องลังเลใจได้เลยมันตอบโจทย์ทุกอย่างที่เราต้องการในการถ่ายรูปและราคาเปิดตัวของมันเนี่ยสุดแสนจะเร้าใจมากโดยเฉพาะกับเลนส์ 35 1.4 ราคาแบบไม่ซื้อนอนไม่หลับเลยทีเดียว